ถึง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 พบกับ Star Wars Kylo Ren Ben Solo อีก2ตัวครับฮัลโหลสวัสดีครับ What's up guy Cool Man สำหรับวันนี้นะครับน้องๆและท่านผู้ชมทุกๆคนเลยต้องเรียนให้ทราบนี้นะครับเห็นพี่ต้นแบบนี้หน้าตารอๆแบบนี้นะวันนี้คือวันที่ต้องบอกเลยว่าเป็นวันที่ภาพยนตร์ Star Wars The Rise of Skywalker เข้านะครับผม Skywalker ผงาดภาคที่ 9 เป็นไตรภาคของ Star Wars ที่เป็นชุดคอลเลคชันที่ 3 แล้วนะครับวันนี้พี่ต้นเลยจัดหนักจัดเต็มเอาไคโรเรนอีก2ตัว2แพ็กเกจแบบ Exclusive แบบนี้มารีวิวให้ชมถามว่าทำไมต้องบอก Exclusive แพ็กนี้เป็น Exclusive at Target นะครับผมที่เคยออกเมื่อปี 2014 ถ้าจำไม่ผิดเนาะ Star Wars 2014 หรือ 2017 นั่นแหละเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนนะครับผมเป็น Star Wars ในชุด Collection ที่เป็น Star Killer Base นะครับผมคือเขาไปสู้กับ Rey ตอนใกล้ๆจะจบเลยถ้าใครจำ Collection นี้ได้นะครับผมก็จะยืนอยู่บนฐานแบบนี้ฐานน้ำแข็งให้พี่เบ๋ลองซูมเข้ามานี่เห็นไหมครับและ Collection ที่ 2 ครับผมเป็น Collection ที่มาในภาคที่ 8นะครับผมเป็น Star Wars The Last Jedi นะครับตัวนี้เป็น San Diego Comic Con นะครับผมตอนนี้เป็นปีอะไรที่ต้นจำไม่ได้นะปีไหนดูซิปีไม่ได้ระบุปีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจาก San Diego Comic Con แต่ประเด็นใครที่เคยกดใน Lazada พี่ต้นคอนเฟิร์มว่า Lazada มันเหลือ499 บาทน้องๆและคอลเลคชันนี้ออกคู่กับ Obi-Wan Kenobi นะครับผมตอนนี้ใน Lazada ราคากลับมาเป็นปกติแล้วอยู่ที่ 3,550 นะครับผมยกเว้น Obi-Wan และอีก3ตัวที่พี่ต้นเคยรีวิวไปแล้วใครที่ยังไม่ได้ชมพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ให้นะมาตามพี่ต้นกันมาเลยเดี๋ยวเราจะไปแกะ2แพ็คนี้กันนะครับผมพี่ต้นบอกเลยนะครับว่าจบรายการนี้จบรีวิวแบบนี้ต้องรีบไปดูหนัง Star Wars นะแต่ที่สำคัญใครที่อยากดูรีวิวหนังของพี่ต้นอย่าลืมติดตามได้ในเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆของวันนี้หรือประมาณตี 1นะพี่ต้นออกจากโรงหนังจะมาเป็นคนจริง Day 1ให้น้องๆชมกันมาเดี๋ยวพี่ต้นแกะกล่องนี้ก่อนละกันเอากล่องนี้ฝากพี่เบ๋ไว้ก่อนเป็นกล่อง Star Killer Base นะครับผมเป็นคอลเลคชันพิเศษนะครับจาก Exclusive เหมือนกันนะพี่ต้นขอหยิบคัตเตอร์ก่อนนะครับเบื้องต้นพี่ต้นจะกรีดจากตูดตามสไตล์ของพี่ต้นเหมือนเดิมนะครับนี่ได้หลอดญี่ปุ่นด้วยตัวนี้ถือว่าถูกมากนะสมัยก่อน 3,000 กว่าบาทพี่ต้นได้มา600เองคือคุ้มมากๆนะครับผมในกลุ่มซื้อขาย Star Wars นะใครสนใจตอนนี้ก็ลองหาได้เลยนะครับผมที่สำคัญใครที่ติดตามแมนดาโรเรนอยู่ตอนนี้นะพี่ต้นกำลังเอาฟิกเกอร์แมนดาโรเรนมารีวิวนะครับผมในช่วงนี้ Star Wars กำลังอินมากๆเพราะพี่ต้นชอบน้องนอนนะครับเขาอ่านว่าอะไรนะพี่เบ๋นอนหรือนอนนะนอนนะครับไอตัวโยดาเบบี้โยดานะครับผมเนกมาเฮ้ยไม่ออกติดอะไรล่ะพี่น้องออกแล้วนี่ครับนี่ครับญี่ปุ่นนะคือข้อดีของญี่ปุ่นมีอย่างหนึ่งครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนพี่ต้นคือชอบมากคืออะไรรู้ไหมเนี่ยครับเขาจะแบบมีโฆษณาให้ในถุงด้วยมันตลกมากอ่ะมันเป็นโฆษณาแล้วก็มีใบพวกที่เป็นแบบเนี้ยให้เราเข้าไปดูรีวิวโฆษณาของเขานะพี่ต้นว่ามันน่ารักดีอ่ะในสไตล์ของเป็นญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ตัวถาดก็ให้มาเป็นสีแดงๆเป็นต้นไม้นี่ในหนังก็จะเป็นต้นไม้นะครับมีกิ่งก้านเห็นไหมนะครับมันเป็นเบสของ Star Killer ของยานันหนึ่งนะแล้วก็ตัวนี้แพ็คมาดีมากนี่ที่พี่ต้นบอกเมื่อกี้นี่ให้พี่เบ๋ดูใกล้ๆเห็นไหมมีฐานน้ำแข็งเนี่ยครับถ้าอย่างนี้ครับน้องๆถ้าเราเจอเรจะมาประกอบตรงนี้นี่ข้างๆเดี๋ยวพี่ต้นจะแกะออกมาให้ดูนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผมมาถึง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 สวยมากคือพี่ต้นชอบอย่างเดียวเลยคือตอนนี้พี่ต้นชอบลายข้างหลังเว้ยคือมันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนตัวนี้เว้ยน้องนี่มันเปลี่ยนมาเห็นไหมแล้วเสื้อผ้าน้องๆเสื้อผ้ามันลงอันนี้มาลงความเป็นเบสน้ำแข็งนะครับผมพี่ต้นขออนุญาตจัดท่าก่อนนิดนึงนะมันจะได้ลองให้น้องๆยืนดูก่อนนะครับแต่ตัวนี้ค่อนข้างหลวมแบบใช้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าพี่ต้นคิดว่ามันคงต้องยืนในฐานนะครับฐานที่ให้มาคือ Star Killer Base เป็นแบบนี้นะครับผมนี่พี่ต้นขออนุญาตเอาถาดออกก่อนนะครับ เป็นแบบนี้เลย Star Killer Base นี่มันคือฐานน้ำแข็งเป็นฐานสำหรับ
เป็นถาดสำหรับวางมีรอยเท้าให้ชัดเจนเห็นไหมสองข้างเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าดมจากกลิ่นพลาสติกนะครับผมพี่ต้นคิดว่าตัวนี้เป็น LFL พี่ต้นจำไม่ได้เนาะเป็นพลาสติกอะไรนะแต่ที่พี่ต้นคิดว่ามันเป็นพลาสติกแบบแข็งมากๆไม่ใช่โพลีคาร์บอนด้วยเพราะว่าด้านล่างมันเป็นเหมือนไวนิลแบบยางนิ่มมากแต่ด้านบนแข็งเป๊กเลยนะครับผมแล้วก็พ่นสีค่อนข้างสวยส่วนดาบไคโรเรนคือทำมาดีมากนะครับน้องๆนี่เห็นไหมเนี่ยครับแล้วก็ตัวนี้พี่ต้นคิดว่ามันมีรูให้ด้วยเนี่ยน้องๆเนี่ยเจ๋งมากอ่ะเนี่ยครับเป็นปลอกดาบปกติแต่คราวนี้ตัวเนี้ยคือตลกมากตรงที่โดยทั่วไปอะครับตัวเนี้ยมันจะต้องเสียบข้างๆได้แบบเนี้ยไอ้พวกที่มันจะมีเสียบแบบเนี้ยนะครับแต่คราวนี้มันไม่มีเสียบนะครับเนี่ยมันจะมีตัวที่เสียบได้คือแบบเนี้ยอย่างเงี้ยครับไม่ได้เสียบเห็นไหมมันจะต้องมีที่เสียบได้แต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ทำมานะครับในพี่ต้นก็เอาที่เสียบออกทั้งหมดเพราะว่าอะไรกลัวมันหายนะครับผมจริงๆมันต้องเสียบได้ด้วยนะแต่คราวนี้มันไม่มีที่เสียบแต่จริงๆมันต้องเสียบตัวนี้นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราคราวนี้มาดูกับตัวฟิกเกอร์กันบ้างนะครับตัวฟิกเกอร์นะครับตัวไคโรเรนตัวนี้นะถ้าจำได้นะครับใครที่ดูหนังตัวนี้เนี่ยมันออกมาในภาคที่เป็นภาคที่2ภาคที่1นะครับในส่วนของ Force the Awakens นะครับผมเป็นส่วนที่หลังจากที่ไคโรเรนเนี่ยฆ่าบิดาของเขาหรือฮันโซโลไปแล้วนะครับผมเขาเองก็ตามล่านะครับตามคำสั่งของ Superior Leader Snoke ให้ไปตามล่าตัวเรย์ซึ่ง Superior Leader Snoke เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเลย์เองเนี่ยเป็นคนที่มีพลัง Force เหมือนกันนะครับผมเนี่ยพี่ต้นก็เลยจัดมาให้น้องๆเลยมาเริ่มกันเลยเนาะตัวหัวนะครับหมุนไม่ได้นะครับโอ้โหแบบแน่นมากนะครับเพราะว่าติดผ้าคลุมตัวผ้านี้นะครับหรือโรฟเนี่ยเป็นผ้าตัวจริงเลยนะเป็นผ้าจริงๆเลยนะครับผมสามารถขยับและจัดทรงได้สวยเลยนะครับผมตัวแขนยกได้180แบบนี้เลยนะครับแขนตรงนี้เป็น L joint นะครับเป็นข้อต่อชนิดเก่าอยู่นะครับน้องๆทุกคนยังไม่เหมือนตัว Mandalorian นะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแขนงอ L joint นะครับหมุนได้360แต่หลวมมากๆนะครับตัวเอวตัวอะไรต่างๆไม่สามารถขยับได้มากเพราะว่าติดเสื้อที่เป็นโรฟคือเป็นผ้าเป็นฟาบริกนะครับผมคราวนี้เองเนี่ยเรามาดูตัวนี้นะครับตัวนี้คือเป็นยางนิ่มมากนะครับและคราวนี้เรามาดูขาจะคล้ายๆกับงาน Marvel นะครับผม Marvel Legends นะครับหมุนตรงนี้ได้นี่หมุนอย่างนี้ได้ขานะครับเป็นดับเบิลจอยนะครับแบบนี้เลยชัดเจนมากแล้วก็ตัวขาท่อนนี้งอได้นะครับปกติเลยแต่หลวมพี่ต้นเสียดายมากพวกงานของ Star Wars มันจะไม่สามารถขยับตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยพี่ต้นบอกเลยนะเอาไปยืนบนฐานน่าจะเจ๋งแต่ไม่รู้ว่าจะล้มหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับคือประเด็นพี่ต้นกลัวมากเวลาที่มันยืนบนฐานหรือมันยืนบน stage action เนี่ยมันจะล้มแล้วมือข้างนี้เห็นไหมมันเป็นมือสำหรับปล่อยฟอสเนี่ยปล่อยฟอสแบบหยุดพลังอะไรเงี้ยครับปล่อยฟอสอย่างเงี้ยแบบฟุ้งอย่างเงี้ยครับซึ่งในฉากของ Force the Awakens ภาคแรกมีอยู่นะครับมาเดี๋ยวเราลองมาจัดท่ากันสักหน่อยสิน้องๆโดยการสวมดาบให้กับไคโรเรนส์นะครับผมพี่ต้นเองเป็นคนสะสมสายดาร์ธแบบเขาเรียกว่าเป็นสายด้านมืดเป็นพวกซิธมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าพี่ต้นคิดว่าสายเจไดอ่ะมันเจ๋งแหละมันเป็นตัวเอกอ่ะแต่พี่ต้นชอบสายความเป็นดาร์ธอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะน้องๆเพราะว่าพวกตัวละครพวกดาร์ธอะไรต่างๆพวกที่เป็นแบบสายมืดอ่ะมันจะมีความแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นพี่เบ๋เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับพ่อแม่ถูกทิ้งมีปมมีปมด้อยอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะพี่ต้นเลยรู้สึกว่าชอบนะครับแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าพลังฟอสของเขาเนี่ยมันแกร่งกล้าขึ้นนะครับวิธีการจัดก็อย่างนี้เลยสวยไหมคือมันหลวมนะครับพอเวลาเรายืนบนฐานเนี่ยต้องระวังนิดนึงคือประเด็นเนี่ยถ้าเราจัดขาไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะเอ็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพี่ต้นเองก็พยายามจะจัดให้มันเจ๋งๆอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้มันล้มนะนี่ตายแล้วมันจะเป็นตัวเบสของฐานเนี่ยมันจะเป็นตัวล็อกเลยนะครับผมเนี่ยอย่างนี้เลยเห็นไหมครับน้องๆเนี่ยคือสวยมากอ่ะสวยมากแต่หลวมมากนะครับหลวมเพราะว่าตัวขามันงอแบบงอตลอดไงคือตอนมันอยู่ในกล่องพี่ต้นคิดว่าเวลามันเคลื่อนที่หรืออะไรมาอย่างเงี้ยมันงอตลอดมันก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ยนะครับเนี่ยเวลาเขาถืออย่างงี้แน่ถึงมาเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็คือฟินเหมือนกันตัวนี้ใครที่เคยดูต่างประเทศรีวิวคงจะชอบแต่พี่ต้นการันตีว่าคนไทยยังหาน้อยมากที่รีวิวเปิดหน้ากล่องให้ดูก่อนเลยครับพี่น้องครับเรามาดูกันครับเปิดหน้าต่างพร้อมกับพี่ต้นไหมครับ5 4 3 2โคตรสวยได้แค่หัวลุงดาร์ธเวเดอร์ปู่ดาร์ธเวเดอร์มาแม่งก็คุ้มแล้วน้องเน่คุ้มมากได้ตัวธงของ Resist ได้ตัวธงของ First Order หรือปฐมภาคีก็คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีพรรค Empire คือพรรคจักรวรรดิที่ทำหน้าที่ในการกวาดล้างคนโดยกวาดล้างคนที่ต่อต้านหรือ Resistance น่ะแต่ตอนหลังเนี่ยพอจบภาคที่6ที่เป็น
ที่เป็น The Last Jedi ไปอะครับไม่ใช่ The Last Jedi สิพี่ต้นจำไม่ได้นะมันมีอะไรนะ New Hope Empire Strikes Back แล้วก็อะไรอันนึงพี่ต้นจำไม่ได้ภาคที่6ใครจำภาคที่6ได้ก็ลองบอกหน่อยแล้วพอขึ้นภาคที่7เนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้ปฐมภาคีเพิ่มขึ้นก็คือ First Order ตัวธงตัวนี้แต่ระหว่างขั้นกลางภาคที่6กับ7อ่ะก็จะเป็นหนังของ Mandalorian น้องลองไปดูได้เลยนะครับผมโอเคตัวกล่องนี้ให้อะไรมาบ้างครับให้นี่ครับน้องๆให้ตัวฟิกเกอร์ตัว Kylo Ren นะครับผมให้ดาบนะครับที่เป็น Sith Lord นะครับเป็นดาบสีแดงแล้วก็ให้ตัวหมวกของ Kylo Renแล้วก็หัวปูหัวก็ขายได้เป็นพันแล้วครับพี่น้องนะครับสมัยก่อนนี่ขายเป็นพันเลยนะแล้วก็ตัวนี้ครับนี่มันเท่ตรงนี้นี่โคตรเจ๋งเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าครับน้องๆมาตามพี่ต้นมาเลยโอ้แม่เจ้าถูกใจวัยรุ่นมากๆของแถมมันเยอะมากๆสมราคาในอดีตจริงๆที่เขาว่ากันว่าแพงมากๆและคนพยายามตามหาอยู่ล่าสุดตอนนี้มันออกโทรนที่เป็นไคโรเรนวิดโทรนแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นไคโรเรนที่เป็นแบบนี้นะครับแต่คราวนี้พี่ต้นมาแนะนำก่อนเขาแถมตัวนี้มาให้ที่เป็นดาบนะครับผมแต่คราวนี้ดาบมันจะไม่เหมือนกับคอลเลคชันแรกๆกับคอลเลคชันหลังๆเพราะว่าการลงสีจะไม่ค่อยเนียนเพราะว่าจริงๆดาบไคโรเรนต้องเป็นสีดำนะครับแล้วก็แถมธงปฐมภาคีกับฐานปฐมภาคีมาให้แถมหัวไคโรเรนนะครับผมที่สำคัญนี่ครับหัวท่านปู่นี่แหละครับที่เขาว่ากันว่าแกะออกมาขายก็ได้800นะครับผมนี่เหมือนบาทดาร์ธเวเดอร์นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเราได้ฟิกเกอร์ไคโรเรนมา1ตัวเดี๋ยวพี่ต้นจะประกอบฐานปฐมภาคีน้องๆดูก่อนนี่วิธีการประกอบคือเราต้องเอาเดือยตรงนี้ใส่ลงไปนะครับผมเข้าไปในรูตรงนี้เมื่อกี้พี่เบ๋ถามเราจะถือธงยังไงหรอจะให้ไคโรเรนถือธงแล้วถือดาบนี้หรอตลกครับพี่เบ๋เป็นคนตลกครับนี่เราต้องสวมเข้าไปอย่างนี้ครับผมกินนักเรามีดีเอ็นมาซิโอสโลลีจอดแค่ไม่โดนเซร์โคตรเจ๋งนี่ถึงมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าคือประเด็นน่ะหลังๆตัวจากคอลเลคชันตัวที่เป็นตัวแรกที่พี่ต้นรีวิวตัวเนี้ยเนี่ยเบอร์03เนี่ยแม่งทุกตัวก็จะเริ่มเปลี่ยนเห็นป่ะผ้าคลุมเห็นป่ะมันเปลี่ยนไปหมดเลยเห็นป่ะแล้วมือก็จากดำแบบด้านเป็นเงาเห็นป่ะและที่สำคัญคือตัวนี้ได้นี้ด้วยครับน้องๆได้หัวเบนโซโลเราเห็นหัวเบนโซโลแบบหน้าที่ไม่บากเห็นป่ะแต่ถ้าน้องๆอยากเห็นหน้าบากคือหน้านี้นี่หน้าบากนี่ครับพี่ต้นชี้ดูตรงนี้เห็นแล้วหน้าบากบางคนเอาไปลงสีแดงนะครับผมแต่ประเด็นคือดาบเนี่ยยังเป็นดาบเป็นแบบดาบขุ่นอยู่นี่เป็นแบบนี้นะครับเป็นดาบขุ่นอยู่นะครับตัวหัวนะครับพี่ต้นบอกเลยตัวนี้หมุนได้360นะครับเพราะมันหัวมันไม่ได้ใหญ่มากแขนยกได้180องศาสวยงามเลยตัวบอดี้นะครับไม่สามารถหมุนได้เหมือนตัวเมื่อกี้เพราะว่าติดตัวเสื้อที่เป็นฟาบริกนะครับผมตัวขานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นผ้างอได้แล้วก็ตัวยางงอได้นะครับผมตัวขาด้านในเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เลยคือต้องหมุนด้านนี้ให้มันเป็นทรงนะครับเพื่อจะให้ยืนได้ตัวขานะครับเป็นแบบข้อต่อดับเบิลจอยในส่วนของข้อเข่านะครับตรงนี้งอได้นะครับผมแต่ค่อนข้างหลวมนะพี่ต้นไม่เข้าใจว่าทำไมฮัสโบถึงทำฟิกเกอร์ค่อนข้างหลวมคือประเด็นแรกครับน้องๆอันนี้เป็นความรู้นะครับเป็นความรู้ระหว่างที่พี่ต้นจัดท่าคือหนึ่งเลยในอุตสาหกรรมการผลิตนะครับน้องๆตัวที่เป็นเรื่องของ injection ถามว่าทำไมพวกยางพวกอะไรถึงหลวมมากๆเพราะว่าหนึ่งครับหน้าฟิตติ้งโมนเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเวลาที่เขาฉีดมาอาจจะมีครีบหรือฉีดมาไม่เต็มหรือฉีดแล้วมี tolerance gap นะครับผมก็เลยจะทำให้เกิดการหลวมได้นะครับผมต่อมานะครับผมเดี๋ยวพี่ต้นจะสวมดาบลงไปแบบนี้นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปยืนตรงฐานนะครับก่อนจะยืนเรามาแนะนำตัวนี้กันก่อนครับผมนี่ตัวหัวของจับทันโอ้ยเกือบล้มหมดนะครับตัวหัวของไคโรเรนตัวนี้นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนนะครับแต่คราวนี้มีประเด็นนิดนึงคือถ้าเราสังเกตดีๆจะมีพวกเนี่ยครับลายต่างๆนะครับเนี่ยคือลายที่เขาพยายามใส่ใจในรายละเอียดถ้าเรามาเทียบกับถั่วตัวนี้พี่เบ๋ลงมาใกล้ๆตรงนี้หน่อยนะครับเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมหัวตัวนี้จะไม่ค่อยมีลายที่มันเหมือนกับลายที่แบบโดนฟันโดนอะไรมานะครับผมแต่นี่พี่ต้นอยากแนะนำตายอีกแล้วครับอย่างที่ต้นอยากแนะนำมากๆเดี๋ยวพี่ต้นค่อยจัดอีกทีนึงคือตัวนี้เนี่ยตัวหัวดาร์ธเวเดอร์ตัวนี้เป็นโพลีคาร์บอนเลยนะครับคือหนักมากแล้วก็แบบคือแข็งมากด้วยนะครับก็ตรงนี้จะเป็นทรงปากของดาร์ธเวเดอร์เห็นไหมปากที่ไว้ใช้หายใจเป็นสามเหลี่ยมแล้วตรงนี้ก็คือตัวที่โดนฟันมาโดนเลเซอร์ของตัวนี้แล้วก็ตายนะครับผมตัวนี้ก็คือถูกหลอมละลายจำได้ไหมในฉากสุดท้ายที่รุกไปจับพ่อเขาอะ
พ่อเขาโดนตัวสายฟ้าของดาร์คซีเดียทำให้ร่างกายแบบช็อตแล้วก็ตายนะครับผมส่วนตัวฐานนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกแบบโพลีคาร์บอนพี่ต้นอ่านให้ฟังนะครับผมใช่เป็นโพลีคาร์บอนนะครับผมนี่มีเฮ้ยปี 2016 ว่าน้องๆเก่าโคตรนะครับเพราะว่าบอกเลยว่าดาราที่เล่นเนี่ยคือแก่กันมากแล้วตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ต้นจะโชว์ให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นเลยขอเปลี่ยนหัวเป็นโซโลให้น้องๆดูก่อนนี่พอเปลี่ยนมานะครับเนี่ยคือตัวหัวด้านหลังเนี่ยมันถูกพับมานะครับพี่ต้นเองพยายามดึงให้มันขึ้นมาเพราะว่าอยากเอามาคุมตัวหัวของเนี่ยแต่คราวนี้มันคุมไม่ได้นะตลกอ่ะนะครับเขาเลยพับมาเป็นแบบนี้พี่ต้นก็เลยกะว่าตัวนี้จะไม่คุมหัวจะพับเอาพี่ต้นมีความรู้สึกว่าพอพับแล้วมันสวยกว่าเนี่ยครับเราจัดดีนะเห็นปะพับแล้วมันสวยกว่าเห็นปะมันมีมุมของมันเขาเรียกมี angle มีตัว posture ต่างๆนะครับผมเนี่ยพี่ต้นขออนุญาตใส่นี้ก่อนพอใส่แล้วเป็นไงเหมือนตัวเก่าไหมเห็นไหมความแตกต่างแทบจะไม่มีพี่ต้นเลยบอกว่าพี่ต้นมีความรู้สึกว่าพอได้คอลเลคชันแบบนี้มาเนี่ยมันได้ความเป็นหัวของเบนโซโลมาพี่ต้นก็รู้สึกว่าใส่หัวเบนโซโลดีกว่านะครับผมโอเคคราวนี้สิ่งสำคัญเลยพี่ต้นจะลองเอาหัวเบนโซโลใส่ไปแล้วนะครับพี่ต้นจะให้เขาลองยืนบนฐานปฐมภาคีนะครับตอนภาคนี้เขาจะทะเลาะกับ General Hux นะครับหรือ Hex ถ้าพี่ต้นจะไม่ผิดนะเป็นนายพลที่คอยดูแลคล้ายๆกับนายพลแบบคอยดูแลเรือคอยดูแลยานอะไรเงี้ยครับแต่คราวนี้เขาชอบทะเลาะกัน2คนด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะพี่ต้นก็งงๆเหมือนกันอาจจะเป็นด้วยอำนาจที่แบบเขาอยากได้อำนาจส่วนไคโรเรนเองเนี่ยก็เป็นแบบเขาเรียกเป็น Star Wars ที่เป็นเจไดมาก่อนก็มีพลังเยอะเขาก็แบบพยายามขู่ General Hux ได้นี่เวลาเขายิงเขาอย่างนี้ครับตื้อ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 บางคนก็เอาหัวมาถืออย่างนี้มันจะได้เหมือนในหนังเนี่ยขอถือหัวอย่างนี้ก่อนเลยเนี่ยฮึบนี่ครับถึงแล้วก็อยู่อย่างนี้เลยถึงถึงเวลาแรปอัพกันแล้วครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนเลยกับ2 correction กับ2ตัวที่มาจาก Exclusive ทั้งคู่เลยนะครับเรามาดูกันว่า2ตัวนี้ที่พี่ต้นมีอยู่นะครับผมเนี่ย Star Killer Base นะครับผมกับ Kylo Ren นะครับ The First Order ปฐมภาคีตัวไหนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาเริ่มกันจากตัวที่1นะครับตัว First Order ที่เป็นในส่วนของ Kylo Ren Star Killer Base ฝั่งซ้ายมือตัวนี้ต้องยอมรับว่าถ้ามันไม่แถมตัวฐานนี้มาให้นะครับเหมือนตัวนี้เลยครับนี่เห็นไหมเหมือนกันไหมถ้ามันไม่แถมมาให้2ถ้ามันไม่ทำลายของผ้าคลุมด้านหลังที่เป็นพลาสติกตัวนี้มาเป็นแบบตารางหมากรุกเหมือนตัวแรกเลยครับตัวต่อมานะครับผมที่พี่ต้นจะบอกคือเรื่องของการจัดท่าต่างๆจะจัดได้ค่อนข้างยากมากเพราะว่ามันยืนอยู่บนเบสออนฐานนะครับฐานก็คือเบสตัวนี้มันเลยทำให้มีโอกาสล้มได้นะครับส่วนทางด้านขวามือนะครับผมถ้าเราแรมอัพในเชิงของคอมแพร์ต่างมีความเหมือนกันเลย3ตัวนี้ไม่มีตัวไหนที่แตกต่างกันเลยแต่ประเด็นที่พี่ต้นอยากจะนำเสนอครับความแตกต่างของฟิกเกอร์3ตัวนี้คือตัวนี้จะแถมหัวเบนโซโลมาซึ่งคราวนี้ถ้าไม่แถมหัวเบนโซโลมาแล้วทำมาเป็นแบบนี้เหมือนกับตัวนี้เลยครับโอ้ my god โฮลิแคบนะครับเหมือนกันเลยนะครับ2ฝั่งเห็นไหมประเด็นต่อมาครับสิ่งสำคัญเลยคือตัวโรฟนะครับหรือตัวผ้าคลุมที่เป็นแบบฮูดด้านหลังตัวด้านหลังนี้เขาทำการดัดมาให้มันสามารถเป็นแบบเชิงแบบเหมือนกับพับไปได้มันก็เลยแตกต่างกันแต่คราวนี้ถ้าถามในมุมมองพี่ต้นนะชอบ2ตัวไหนมากที่สุดพี่ต้นชอบตัวนี้นะ Star Killer Base เพราะพี่ต้นมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้ไม่น่าทำมาเลยแต่ทำมาเพราะมีหัวดาร์ธเวเดอร์แค่นั้นเองนะครับผมแต่ถามว่าในภาคทั้งหมดทั้งมวลตัวไหนเจ๋งสุดนี่ครับตัวนี้ครับพี่ต้นเสียดายมากๆถ้ามันทำผ้าคลุมผ้านะเว้ยให้น้องพี่ต้นคงคิดว่าขายและได้กระแสดีมากนะครับแต่คราวนี้ใครสนใจผ้าคลุมผ้านะพี่ต้นแนะนำร้านคุณหนุ่มนะครับผมร้านพี่หมูยอนะครับผมพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ให้คือทำชุดผ้าดีๆเจ๋งๆมากๆเลยนี่โฆษณาให้ด้วยนะครับผมนะคือแมนสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับการให้คะแนนตัวฟิกเกอร์นะครับผม2ตัวตรงกลางนี้เลยนะครับขออนุญาตเอาตัวนี้วางนี้แล้วกันนะครับพี่เบ๋นะครับคิดว่าพี่ต้นจะให้คะแนนเท่าไหร่ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยซิแต่พี่ต้นบอกตรงๆเลยนะครับว่าเฉียด10 ถึง 10มันก็คือ10คะแนนนั่นเอง
ราคาดีราคาคุ้ม2ตัวไม่ถึง900 บาทครับน้องๆหากน้องๆคนใดสนใจลองหาได้ในกลุ่ม Lazada นะครับในเขาเรียกแอปพลิเคชันนะพี่เบ๋เนาะ Lazada หรือที่สำคัญลองเข้าไปหาได้ในกลุ่มซื้อขาย Star Wars นะครับลองเสิร์ชลองทำการแคปสกรีนหน้าจอพี่ต้นหรือลองตั้งกระทู้โพสต์ถามราคาต่างๆได้เลยนะครับผมพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้นฮีโร่ชาแนลกับ10คะแนน2ตัว Star Wars แบบนี้แพ็ค Exclusive แบบนี้ขอตั้งโชว์นิดนึงแน่เห็นไหมครับ Exclusive แบบนี้เลยนะครับทำไมไม่ตั้งล่ะครับและแพ็คหนึ่งเป็น Exclusive เหมือนกันแบบนี้ Star Killer Base น้องๆคนใดที่อยากได้ลองหาซื้อได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้นฮีโร่ชาแนลต้องขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมติดตามคลิปในช่วงเวลาประมาณ Midnight นะครับผมเราจะมารีวิวภาพยนตร์ของ Star Wars ภาคที่ 9 กันนะครับว่าคนจริง Day 1 เป็นยังไงบ้างและมีความสนุกขนาดไหนและตัวเอกที่เขาบอกเลยว่าเป็นเรย์เป็นฟินเป็นอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งตัวที่เป็นไอเทมลับในสปอตทีวีที่เขาฉายเป็นทีเซอร์ที่เป็นหัวหน้าของซิธลอร์ดจะเป็นใครเรามารับชมครับแต่พี่ต้นขอไม่สปอยนะกันสำหรับวันนี้เรื่องฮีโร่ชาแนลไปแล้วครับรักทุกคนเสมอบ๊ายบาย I love you may the thought be with you cool man